ายชรากับท้องทะเลวันนี้ก็เหมือนทุกวันชายชราหยิบแหของเขาแล้วเดินออกจากบ้านชายชราผู้นี้มีดวงตาที่มืดบอดเนื่องจากไม่ได้รับการผ่าตัดตอนที่ตาเป็นต้อแต่ทว่าเขาก็ยังเป็นชาวประมงที่จะต้องเอาเรือออกหาปลาทุกวันเขาจะใช้มือสาวไปตามเชือกที่เขาลากเอาไว้เขาจะใช้มือค่อยๆคลำไปรอบๆแหของเขาเพื่อจะได้รู้ว่าวันนี้แหที่เขาวางไว้จับปลาอะไรได้อุรกทูมีชอนอและวันนี้แหของเขาสามารถจับปลาตัวอ้วนๆใหญ่ๆได้10 ตัวมาเลยขึ้นมาซะดีๆโอ้ยให้ตายสิแหขาดอีกแล้วเหรอเนี่ยเขาค่อยๆแกะปลาออกจากแหเพื่อไม่ให้มันพันกันและเขาก็สามารถซ่อมแหของเขาได้อย่างเชี่ยวชาญถึงแม้เขาตาบอดแต่เขาก็ยังเป็นชาวประมงได้นั่นก็เป็นเพราะลูกชายของเขานั่นเองลูกชายเขาเพิ่งปลดประจำการมาจากกองทัพและเขาทิ้งความคิดที่จะเข้าทำงานในเมืองและเลือกที่จะเป็นชาวประมงอยู่ที่นี่พ่อเขาอยากอยู่ใกล้ๆทะเลเขาจึงไม่อยากขัดความประสงค์ของพ่อเขาจึงตัดสินใจที่จะเป็นดวงตาให้กับพ่อที่ดวงตามืดบอดของเขาแต่ว่าชายชราไม่ได้รู้เลยว่าลูกชายของเขาเป็นคนเอาเรือเขาเข้าจอดเป็นคนที่คอยซ่อมแหของเขาและดูแลเขาเพราะลูกชายกลัวว่าพ่อเขาจะเสียความมั่นใจชายหนุ่มผู้นี้จึงคอยเป็นเงาของพ่อของเขาอยู่เงียบๆและยังไม่แค่นั้นระหว่างที่ชายชรากลับบ้านจะมีคนคนหนึ่งคอยเปิดเพลงโปรดของชายชราและรอเขากลับบ้านอย่างปลอดภัยและคนที่รอชายชราอยู่ที่บ้านนั้นก็คือลูกสะใภ้ของเขานั่นเองแบบนี้ชายชราผู้นี้จะต้องมีดวงตาที่สุขใสที่สุดในโลก